สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่คืนหลอนรอบกองไฟช่วงเวลาที่เราจะพาทุกคนเดินทางเข้าสู่โลกของความสยองขวัญเรื่องเล่าที่ไม่มีวันลืมคืนนี้ผมจะพาคุณไปที่เกาะโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นที่ซึ่งมีเรื่องราวของผีสาวที่ยังคงค้นหาการปลดปล่อยจากการสูญเสียที่มีอาจหวนกลับได้ซึ่งเรื่องราวนี้นะครับเป็นประสบการณ์ตรงของคุณคริสเตียน ที่ได้พบเจอกับเรื่องราวสุดหลอนนี้ด้วยตัวเอง ถ้าพร้อมแล้วก็มานั่งลงข้างๆกองไฟแล้วฟังไปพร้อมๆกันเลยครับ และเพื่อความต่อเนื่องของเรื่องเล่าผมขออนุญาตเอาตัวเองแทนเจ้าของเรื่องเลยนะครับ ในช่วงต้นทศวรรษที่ 80 ผมอาศัยอยู่ในโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นพ่อของผมคิดว่าการได้เห็นโลกจะเป็นการผจญภัยที่จะช่วยให้ผมและน้องชายเติบโตขึ้นเป็นคนที่ดีขึ้น และผมต้องบอกว่าพ่อคิดถูกครับ การอยู่ในกองทัพทำให้ผมได้สัมผัสวัฒนธรรมที่หลายคนไม่มีโอกาสได้สัมผัส และผมรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกประสบการณ์ที่ชีวิตนั้นมอบให้แม้แต่ประสบการณ์ที่น่ากลัว ตอนที่เราอาศัยอยู่ในญี่ปุ่นนั้นพ่อของผมต้องการให้เราได้รับประสบการณ์ที่ดื่มด่ำอย่างเต็มที่เขาจึงเลือกที่จะย้ายเราเข้าไปอยู่ในย่านชุมชนญี่ปุ่นเล็กๆนอกฐานทัพอเมริกันเราอาศัยอยู่ในบ้านเล็กๆหลังหนึ่งบนเนินเขาขนาดใหญ่ที่ซึ่งสามารถมองเห็นสวนสัตว์และสุสานที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ได้ซึ่งในละแวกนั้นนอกจากบ้านพักอาศัยแล้วก็ไม่มีอะไรเลยนอกจากป่าทึบสไตล์อินเดียนาโจนส์ผมและพวกเด็กๆในละแวกนั้นชอบที่จะเดินลุยป่าไปเรื่อยๆโดยไม่สนใจคำเตือนของผู้ใหญ่เกี่ยวกับงูพิษและทุ่นระเบิดโบราณที่ยังไม่ถูกค้นพบจากสมัยสงครามโลกครั้งที่2เราเป็นครอบครัวอเมริกันเพียงครอบครัวเดียวที่อาศัยอยู่บนเนินเขาลูกนั้นล้อมรอบไปด้วยครอบครัวชาวญี่ปุ่นและมันก็เป็นอะไรที่วิเศษมากๆเด็กๆรักครอบครัวของผมและแม้ว่าเราจะไม่สามารถสื่อสารกันด้วยภาษาได้ดีนักแต่เราก็เข้าใจกันเป็นอย่างดีตรงข้ามบ้านของผมเป็นคู่รักสูงอายุที่มีสวนเขียวชอุ่มล้อมรอบบ้านของพวกเขาผู้หญิงสูงอายุต้องการให้พวกผมเรียกเธอว่ามาม่าซังและเธอก็มักจะให้พวกผมไปช่วยทำสวนของเธออยู่บ่อยครั้งและเธอก็จะตอบแทนน้ำใจด้วยชาเขียวคุกกี้ช็อกโกแลตและกล้วยครอบครัวของผมรักเธอนั้นใจดีและมีน้ำใจมากเหมือนกับคนอื่นๆในละแวกนั้นพวกผมกำลังอาศัยอยู่ในชุมชนที่ยอดเยี่ยมข้อเสียเพียงอย่างเดียวของบ้านมาม่าซังคือเธอสามารถมองเห็นสุสานได้โดยตรงและสุสานนั้นแตกต่างจากสุสานใดๆที่ผมเคยเห็นมาก่อนเนื่องจากโอกินาวาเป็นเกาะการฝังศพจึงไม่เกิดขึ้นบ่อยนักแต่จะสร้างสุสานเหนือพื้นดินแทนสุสานหลายแห่งถูกสร้างขึ้นบนไหล่เขาของเกาะแต่ละสุสานนั้นจะมีขนาดใหญ่และการฝังศพนั้นจะเป็นการฝังศพแบบพิเศษคือนำหินก้อนใหญ่มาตั้งเอาไว้แล้วเจาะช่องสี่เหลี่ยมตรงกลางเพื่อเอาไว้สำหรับใส่โลงศพและเมื่อเข้าไปด้านในจะมีหินขัดเงาอีกชิ้นที่อยู่ด้านในคล้ายกับเป็นชั้นวางอยู่ด้านหน้าของแต่ละหลุมเพื่อให้สามารถนำของไปวางสักการะคนที่รักที่จากไปได้ไม่ว่าจะเป็นเงินอาหารดอกไม้หรือธูปด้านล่างบ้านของมาม่าซังนั้นจะเป็นเนินเขาอีกแห่งที่โค้งขึ้นไปทับเนินเขาอีกลูกหนึ่งตรงข้ามบ้านของเธอซึ่งเนินเขาทั้งสองนั้นเต็มไปด้วยสุสานเหล่านี้และมีทางเดินที่ทำด้วยหินรวมไปถึงขั้นบันไดต่างๆที่เก่าและไม่ได้รับการดูแลที่ดีเป็นทางเดินผ่านสุสานซึ่งมันเป็นภาพที่น่าทึ่งมากเย็นวันหนึ่งมาม่าซังขอให้ผมไปหาเธอตามลำพังเธอมีบางอย่างที่อยากจะให้ผมดูและผมต้องไปเพียงคนเดียวเท่านั้นผมรู้สึกสนใจและอยากรู้ว่ามาม่าซังจะให้ผมดูอะไรผมจึงตกลงทันทีเธอพาผมไปที่ด้านหลังสวนของเธอและให้นั่งบนม้านั่งไม้หนาที่แกะสลักเป็นชาวประมงและชายถือดาบเธอบอกว่าเธอมีเรื่องจะเล่าให้ผมฟังจากนั้นมาม่าซังก็หายตัวไปนานประมาณ 2-3 นาทีและกลับมาพร้อมกับถาดที่มีชาเขียวร้อนๆและขนมเค้กข้าวหวานเธอนั่งลงข้างๆผมยิ้มและก็เริ่มพูดคุยเกี่ยวกับสีสันของท้องฟ้ายามเย็นเมื่อดวงอาทิตย์เริ่มลดต่ำลงมาม่าซังบอกผมว่าเ
ธอเห็นผมน้องชายและเด็กคนอื่นๆชอบท้าทายกันให้เดินไปตามทางลงบันไดไปยังสุสานผมต้องบอกให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่าทางเดินจากบ้านเล็กๆของครอบครัวผมนั้นลงไปยังสุสานประกอบด้วยบันไดหลายร้อยขั้นบันไดบางขั้นนั้นหักหรือไม่ก็แตกบันไดบางขั้นนั้นก็มีพุ่มไม้และมีความชันซึ่งเป็นอันตรายสำหรับทุกคนแต่บททดสอบที่แท้จริงก็คือเราจะสามารถเดินผ่านสุสานในเวลากลางคืนไปได้ไกลแค่ไหนที่มาม่าสั่งเรียกผมมาคุยก็เพราะต้องการอธิบายว่าสิ่งที่พวกผมกำลังทำนั้นมันเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเลยแล้วหลังจากนั้นมาม่าสั่งก็เริ่มเล่าเหตุผลให้ฟังว่าทำไมพวกผมถึงไม่ควรเดินลงไปในสุสานแห่งนั้นเมื่อหลายปีก่อนในช่วงสงครามชาวอเมริกันทั้งหลายที่อยู่ในญี่ปุ่นถูกคิดว่าเป็นปีศาจหรือเป็นสัตว์ประหลาดที่จะมาฆ่าพลเมืองผู้บริสุทธิ์โดยไม่มีเหตุผลความกลัวของชาวบ้านนั้นเป็นผลมาจากโฆษณาชวนเชื่อในยามสงครามที่ใช้เพื่อกระตุ้นให้ชายหนุ่มทั้งหลายสมัครเข้ารับราชการทหารเพื่อต่อสู้เคียงข้างประชาชนแต่ก็มีหลายคนที่ไม่ยอมเข้าสมัครเป็นทหารบางคนก็หลบหนีและด้วยในตอนนั้นไม่มีที่ให้หนีไปไหนไม่มีที่ให้ซ่อนพลเมืองชาวญี่ปุ่นหลายร้อยคนก็ได้กระโดดลงจากหน้าผาแทนที่จะเผชิญกับการถูกทรมานจากคนที่พวกเขาคิดว่าเป็นศัตรูผมรู้สึกหวาดกลัวเมื่อได้ยินเรื่องนี้ผมไม่เคยรู้เลยว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นผมรู้สึกอับอายและเสียใจจนร้องไห้ออกมาหลังจากที่ผมคุยกับมาม่าสั่งได้สักพักดวงอาทิตย์กำลังตกดินและท้องฟ้าก็เปลี่ยนจากสีชมพูและสีฟ้าเป็นสีส้มและสีแดงเข้มมาม่าสั่งเอื้อมมือมาจับมือผมบอกผมว่าไม่ต้องกังวลนั่นไม่เป็นเรื่องในอดีตและอดีตเป็นสิ่งที่เราต้องจดจำไว้เสมอเพื่อเราจะได้ไม่ต้องกลับไปทำแบบนั้นอีกหลังจากนั้นมาม่าสั่งก็เริ่มเล่าเรื่องราวของเธอต่อในเวลานั้นมีหญิงสาวคนหนึ่งได้ทำอัตวินิบาตกรรมพร้อมกับลูกเธอ2 คนแต่เธอนั้นกลับรอดชีวิตมาได้และเธออยู่ในอาการโคม่าเป็นเวลาหลายเดือนเมื่อเธอฟื้นคืนสติขึ้นมาเธอก็ต้องตกใจเมื่อรู้ว่าเธอนั้นไม่ได้อยู่กับลูกๆของเธอและลูกๆของเธอนั้นถูกฝังอยู่ที่ไหนสักแห่งในสุสานด้านล่างนี้ซึ่งสุสานนั้นได้ฝังร่างไร้วิญญาณอื่นๆไว้เยอะแยะมากมายแต่เชื่อหรือไม่ว่าบนสุสานนั้นไม่มีชื่อปรากฏอยู่บนสุสานเลยสักชื่อหญิงคนนั้นใช้เวลาทั้งวันทั้งคืนเพื่อค้นหาลูกๆของเธอที่ถูกฝังอยู่ในสุสานเธอร้องไห้ด้วยความเจ็บปวดและความทรมานจากการสูญเสียลูกทั้ง2ของเธอในที่สุดเธอก็ทนต่อไปไม่ไหววันหนึ่งเธอได้ทำอัตวินิบาตกรรมอีกครั้งโดยการกระโดดจากหน้าผาลงไปในมหาสมุทรด้วยความหวังที่ว่าเธอจะได้กลับมาพบลูกของเธอแต่ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกนั้นบอกว่าเธอไม่เคยได้พบกับลูกๆของเธอเลยการกระทำอัตวินิบาตกรรมของเธอทำให้เธอต้องวนเวียนกลับมาทำแบบเดิมอยู่ซ้ำๆจนถึงทุกวันนี้ดวงอาทิตย์หายไปแล้วสุสานจมอยู่ในความมืดมิดเส้นทางหลักมีแสงไฟสลัวๆที่แตกดับอยู่เป็นหย่อมๆส่องสว่างพื้นที่เล็กๆอย่างอ่อนแรงมาม่าสั่งเล่าต่อว่าเธอบอกว่าผู้หญิงคนนั้นยังคงเดินเตร่ไปทั่วสุสานเพื่อตามหาลูกๆของเธอซึ่งผมสามารถได้ยินเสียงเธอร้องไห้เบาๆในเวลากลางคืนแล้วมาม่าสั่งก็ชี้ลงไปตรงสุสานเหล่านั้นเพื่อให้ผมดูผมไม่อยากจะทำเลยแต่ผมก็ต้องทำผมมองไปที่ด้านหลังของสุสานในความมืดซึ่งที่ผมเห็นก็คือมีร่างสีขาวอยู่ตรงนั้นทีแรกเป็นประกายแสงสีขาวสว่างมันเคลื่อนไหวอย่างช้าๆมันเคลื่อนที่จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งเหมือนว่ามันกำลังตามหาอะไรอยู่ท่ามกลางสุสานและสักพักผมก็ได้ยินเสียงร้องไห้จริงๆทีแรกก็ได้ยินเบาๆแต่แล้วเมื่อแสงสีขาวนั้นเริ่มขยับเข้ามาใกล้ผมก็เริ่มได้ยินเสียงครางและเสียงสะอื้นด้วยความเจ็บปวดผมกลัวมากผมอยากวิ่งหนีแต่มาม่าสั่งจับมือผมไว้และกระซิบว่าเธอจะไม่ขึ้นมาที่นี่เราอยู่ไกลเธอเกินไปและนั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกผมไม่ควรลงไปที่นั่นหลังจากพระอาทิตย์ตกดิน
เธอบอกว่าหลายคนไม่รู้เรื่องราวของเธอเลยเรียกเธอว่าแม่มดสีขาวซึ่งชื่อเล่นนั้นมันทำให้เธอโกรธทางที่ดีควรอยู่ให้ห่างจากสุสานในเวลากลางคืนเอาไว้และควรสวดภาวนาให้เธอมาม่าซังบอกว่าเธอออกมารอพบดวงวิญญาณดวงนี้เสมอโดยหวังว่าวันหนึ่งดวงวิญญาณดวงนี้จะหลุดพ้นจากความทรมานนี้ได้สักทีหลังจากที่ได้ฟังเรื่องนี้จากมาม่าซังก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าหลังจากนั้นผมไม่เคยลงไปที่สุสานนั้นอีกเลยไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวและผมก็ไม่เคยไปนั่งข้างหลังบ้านกับมาม่าซังอีกเลยสิ่งที่ผมเจอในวันนั้นก็เพียงพอสำหรับผมแล้วอย่างไรก็ตามผมเคยได้ไปเยี่ยมเนินเขาฆ่าตัวตายซึ่งตอนนี้เรียกว่าอุทยานภาวนาเพื่อสันติเพื่อแสดงความเคารพผมร้องไห้ตลอดเวลาที่ผมอยู่ที่นั่นผมสุดภาวนาให้เหล่าวิญญาณทั้งหมดและขอให้วิญญาณเหล่านั้นให้อภัยพลเมืองชาวญี่ปุ่นจำนวนมากพูดคุยกับผมต้อนรับผมเล่าเรื่องราวต่างๆให้ผมฟังแบ่งปันสิ่งดีให้กับผมซึ่งผมรู้สึกว่าผมไม่คู่ควรที่จะได้รับสิ่งดีๆเหล่านั้นและผมก็รักคนญี่ปุ่นรวมถึงประเทศญี่ปุ่นมากเหลือเกินผมจะไม่มีวันลืมช่วงเวลาที่ผมอยู่ที่นั่นถ้ามีโอกาสผมอยากกลับไปที่โอกินาวาอีกเพื่อดูว่าวิญญาณดวงนั้นได้หลุดพ้นจากโลกนี้ไปแล้วหรือยังหรือว่าเธอจะยังคงเดินเตร่ไปตามหลุมศพในสุสานเพื่อตามหาลูกๆของเธออยู่และนี่คือเรื่องราวของเสียงสะท้อนจากสุสานวิญญาณที่ไม่ยอมจากไปการค้นหาความสงบของหญิงสาวที่ไม่อาจพบลูกอีกครั้งแม้แต่ในความตายเธอก็ยังคงหวนกลับมาเพื่อตามหาลูกๆของเธอถ้าคุณชอบเรื่องราวแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe พร้อมกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกค่ำคืนอันมืดมิดที่เราจะกลับมาเล่าให้คุณฟังแล้วถ้าคุณมีเรื่องหลอนเรื่องลึกลับที่ยังไม่เคยเล่าที่ไหนหรืออยากจะแบ่งปันประสบการณ์สามารถฝากเรื่องของคุณเอาไว้กับเราได้ในคอมเมนต์ไม่แน่ว่าเรื่องของคุณอาจกลายเป็นเรื่องราวถัดไปในคืนหลอนรอบกองไฟสำหรับวันนี้สวัสดีครับ